ซีซีรีส์วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดีวันนี้ผมจะทำเสียงมาไม่เน้นสวัสดีครับผมไมค์เมย์เนยวันนี้ผมจะมาเล่นเกมดิมริกให้ท่านคุณดูนะครับเห็นตัวเกมดิมริกไหมที่เป็นดิมริกซ็อกเกอร์เข้าไปในนั้นเลยครับมาครับเรามาเล่นต่อกันเลยครับหลังจากที่ผมใช้เขาแล้วออฟไลน์แล้วได้ฟีดเคสนะครับมาซีครับมาซีครับเฮ้ยทำไมยิงไม่เขาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะยิงแล้วโกจับได้ไงเป็นไปไม่ได้มันเสียไม่หมดเลยวะ